รักลูกรักหลานไหมคะรักคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายไหมคะรักตัวเองหรือเปล่าในภาคเหนือมีโรคปอดเยอะที่สุดในประเทศไทยอย่าเป็นสถิติพวกนี้ใช้ไม่ได้ใส่หน้ากากที่ถูกต้องทุกลมหายใจมีความหมายThe burning season is terrible to the health of everyone it touches. The levels of smoke and air pollution are at the point that anybody who is susceptible, like sick people, children, elderly people, they have problems. You can't see the countryside. The countryside's dry and horrible. เมื่อเทียบกับมลพิษน้ำมลพิษดินหรือว่ามลพิษสารเคมีอาหารอะไรอย่างอื่นเนี่ยเขายังเลือกได้แต่ว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยเป็น the worst environmental pollution ที่เราเลือกไม่ได้เราต้องหายใจสิ่งที่น่ากลัวก็คือหมอกควันฝุ่นจากหมอกควันที่เกิดขึ้นนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆเพราะมันเล็กมากนะครับแล้วมันฝังอยู่ในปอดเลยผลกระทบของฝุ่นละอองเนี่ยมันกระทบต่อทุกคนความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจจากฝุ่นละอองเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น5เท่า10เท่าอาจจะเพิ่มแค่เท่ากว่าไม่ถึง2เท่าดีด้วยนะครับแต่ปัญหาคือถ้าเรามองประชากรเป็นล้านคนเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากว่าแต่ทุกคนเลยครับโดนน่ะไม่ใช่แค่10% ของประชากรที่โดนหรือ 5% ของประชากรที่โดนนะครับเหมือนบางคนสูบบุหรี่บางคนไม่สูบใช่ไหมฮะอันนี้มันไม่ใช่คือนี่คือทุกคนสูบบุหรี่หมดนะครับดังนั้นแล้ววันหนึ่งหลายมวลด้วย 449,000 คนคือตัวเลขของชาวเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพจากมลพิษทางอากาศระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนปีที่ผ่านมาเรื่องหมอกควันเนี่ยนะครับก็มีผลกระทบต่อคนไข้ที่พื้นที่ในเชียงใหม่เยอะมากพอสมควรครับอย่างปีก่อนเนี่ยก็มีจำนวนคนไข้ที่เป็นโรคปอดเรื้อรังนะครับเช่นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยนะครับก็มีอาการกำเริบมากขึ้นนะครับอย่างน้อยก็คือ 30-40% ฝุ่นที่สูงขึ้นเนี่ยในเฉพาะช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยก็จะเป็นอันตรายกับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจแล้วก็โรคอย่างอื่นคือร่างกายมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้รับผลกระทบเช่นเจ็บป่วยมากขึ้นกลุ่มเสี่ยงก็จะมีเด็กเล็กนะฮะมีคนสูงอายุนะครับแล้วก็คนที่มีโรคหัวใจอยู่แล้วนะฮะคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มที่เป็นคนที่มีน้ำหนักเกินมากๆก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพบว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะฮะThe younger son suddenly started having red eyes and he looked strange to me. He looked sick to me. And I remember I was in our bathroom in our house and my husband came home and I said, listen, look at him. This is something strange happening. We have to leave. So we left within 24 hours. My kids had hives and breathing problem, coughing, fever, all kind of immune problems and canker sore in their mouth that was constant during the burning season. We had to leave. สถิติของคนที่ป่วยโรคทางเดินหายใจในเชียงใหม่มีสูงที่สุดในประเทศดัชนีตัวชี้วัดคุณภาพอากาศมันมีหลายตัวนะครับแล้วคำว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยมันก็มีการดูได้หลายปัจจัยนะครับเช่นฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะหรือว่าพวกแก๊สพิษต่างๆเช่นพวกไซลเฟอร์ไดออกไซด์
ในพวกในไนตริกออกไซด์นะครับนะไนตรัสต่างๆแล้วก็พวกโอโซนนะฮะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นมลพิษทางอากาศแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดนะครับก็คือในสถานการณ์ของเราเนี่ยคือการเผาจากพวกวัตถุการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเผาป่าหรือเผาสังข้าวโพดเลยก็ตามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะที่เป็นตัวหลักเลยเป็นสารพวกไฮโดรคาร์บอนฝุ่นมันไม่ได้มีขนาดไซส์แบบเดียวเหมือนกันหมด PM10 ก็หมายถึงว่าตั้งแต่10ไมโครมิเตอร์หรือไมครอนลงไป PM10 นี่ก็ถือว่าเข้าสู่ทางเดินหายใจได้แล้วแต่ทีนี้พอ PM 2.5 ก็คือตัดตั้งแต่ 2.5 ไมครอนลงไปต่ำกว่า 2.5 ไมครอนเนี่ยมันจะเล็กพอนะครับที่ผ่านไม่ใช่แค่ติดอยู่ตรงจมูกนะฮะแต่ก็จะผ่านเข้าหลอดลมขนาดใหญ่ขนาดเล็กแล้วก็ไปถึงถุงลมนะครับไม่พอนะครับมันสามารถจะซึมผ่านผนังสูญลมเข้าไปสู่ในกระแสเลือดได้เลยนะครับไอฝุ่นระดับขนาดเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็ฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยมันก็ไปมีผลต่ออวัยวะต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลอดเลือดทั่วร่างกายนะฮะเพราะฉะนั้นก็จึงมีผลไม่ใช่เพียงแต่ระบบทางเดินหายใจที่มันผ่านเข้าไปแต่พอมันเข้าไปในเลือดได้มันก็เลยมีผลทุกอวัยวะไปหมดที่เลือดที่หลอดเลือดไปทั่วนะครับเนาะแต่ประหลงปนุประกาศว่าหมอกควันนี่อันตรายอะกะห้ามจิป่าห้ามเผาขยะอย่างน่ะเปิดประกาศประหลงอ่ะเขากลมฟังอ่ะเขาอยู่อ่ะขอแนะนำว่าเฮ้อผ้านี่ปิดปากเนาะอยู่ห่างไกลควันอยู่ห่างไกลฝุ่นคุณบอกอย่างหน้ากากก็คือสนับสนุนมาจากสสจเชียงใหม่คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เขาให้มาที่สาธารณสุขอำเภอแล้วก็สาธารณสุขอำเภอก็จะแจกจ่ายให้แต่ละโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีประโยชน์อาการจะดีขึ้นหลังจากใส่อาการจะดีขึ้นไอ้แมสแบบนี้เนี่ยนะฮะที่เราใช้ปิดกันเวลาคนเป็นหวัดเป็นอะไรกันนะคะหรือผมใช้เวลาทำงานเดินเวลาเข้าไปอยู่โรงพยาบาลแมสแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะว่าฝุ่นละออง 2.5 หรือแม้แต่10เนี่ยนะฮะก็ผ่านได้อย่างสบายมากนะครับหน้ากากที่แนะนำให้คนใช้อ่ะความจริง PM10 และ PM 2.5 มันผ่านหน้ากากอันนั้นนะคะหน้ากากอันนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับสุขภาพนะคะแต่คุณหมอไม่ทราบใช่ไหมคะไม่ทราบถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ที่เขาเรียกว่า N95 นะครับเป็นแบบนั้นซึ่งเป็นแมสซึ่งอาจจะหายใจและอึดอัดหน่อยหลังจากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า10ไมครอนหรือว่า PM10 เกินมาตรฐานค่ะโดยวัดสูงสุดได้ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่299ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากค่ามาตรฐานไม่เกิน120ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี้ถ้าเราดูมาตรฐานนะครับก็คือของประเทศไทยเนี่ยกำหนดไว้ว่า PM10 เนี่ยต้องไม่สูงกว่า120นะฮะถือว่าอากาศยังอยู่ในสภาพดีนะฮะแต่จริงๆถ้าเราดูมาตรฐานโลกนะครับ WHO เนี่ยเขากำหนดไว้ที่ต่ำกว่า50นะฮะไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับนั่นหมายความว่าสูงของเราเนี่ยมาตรฐานเนี่ยสูงกว่าเขาเนี่ยเกือบคือเกิน2เท่านะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงแล้วก็จริงๆทางการกลุ่มการแพทย์เราเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่พอใจนะครับว่าอันนี้มันไม่ได้มีบรรทัดฐานอะไรนะครับในการที่เราไปกำหนดสูงกว่าต่างชาตินะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลักฐานชัดเจนครับว่าเกิน50นะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็มีผลกระทบทางสุขภาพบ้างแล้วล่าสุดนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะพุ่งสูงขึ้นจนทำให้ตอนนี้เป็นอันดับ1ของประเทศไปดูสถานการณ์หมอกควันที่ภาคเหนือนะคะช่วงนี้ก็กลับมาทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งแล้วนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เชียงใหม่วันนี้นะคะรุนแรงขึ้นจนเที่ยวบิน4เที่ยวบินเนี่ยนะคะไม่สามารถลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่ได้ค่ะไม่เคยมีครั้งไหนที่สนามบินเชียงใหม่จะปิดสนามบินหรือยกเลิกเที่ยวบินมากขนาดนี้In the plane, if you look out the window, you climb up to 3,000 meters, and you know it's fairly it's a grey area. Then suddenly you break through that, and you're in bright sunshine. เราจะเห็นเลยว่าถูกปกคลุมโดยอากาศสีเทาเป็นผ้าห่มคลุมเมืองเราอยู่ทั้งหมดเลยนั่นคืออากาศที่เราหายใจเข้าไปลูกหลานเราหายใจเข้าไปนะฮะมันทารุณมากครับ It does become the most polluted place on earth. You just didn't want to go outside. You don't see blue skies for 6 weeks, 2 months, however long the smog lasts for, and it becomes almost like you're living in a grey world. I remember flying into
to Chiang Mai on a plane, and as soon as everybody got off in the airport and got on the people carrier to take you to the terminal, everybody just starts to get a little scratch in your throat. Everybody's coughing because they're not used to the smoke. It has never been as bad as this year. เดือนหนึ่งผลกระทบทางการท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับตัวเลขในอดีตนะครับกับสถานการณ์การท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาทต่อเดือนเฉพาะเดือนมีนาคมเดือนเดียวยังไม่รวมถึงผลกระทบด้านของสุขภาพนะครับซึ่งตัวเลขทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คำนวณมาเนี่ยหลายพันล้านบาทสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนะคะตอนนี้กลับมารุนแรงอีกครั้งโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแล้วก็ที่แพร่นะคะทำให้เครื่องบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์1เที่ยวบินแล้วก็แอร์เอเชีย1เที่ยวบินไม่สามารถลงจอดที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ The burning season is really a product of the intensification of agriculture. So the really serious burning season is probably not more than maybe 35 to 50 years old at the absolute most. And it has certainly gotten substantially worse in the last 20 years as agriculture has intensified a great deal and the amount of agricultural waste being produced has increased dramatically as well. If you go to areas like Machem, the contract farming of maize has increased in terms of area, especially where forest or fallow is removed and maize is planted, especially in the first years when you have still a high soil fertility. You have a substantial biomass there, which is afterwards removed by burning. So I would say it's kind of logical that by removing that by burning also leads to an increase in the smoke problem. The primary staple crop of northern Thailand and all of Thailand has always been rice. And for better or for worse, rice straw is perhaps the single dirtiest agricultural waste to burn. It produces not only a tremendous amount of particulate matter, but it produces a lot of very ugly gases, smog precursors, and gases that are very bad for the atmosphere. But over the course of the last few years in particular, but beginning maybe a decade or so ago, and intensifying greatly in the last few years, corn has been added to the agricultural mix. And today and in the last few years, you've seen a huge increase in what's called contract corn growing and the introduction of massive amounts of new acreage of corn and the growing of corn 2, 3, even 4 seasons of a year has meant that we've seen a great deal of new corn stalk that's burnt every season, thus increasing the amount of particulate matter in the air a great deal. The corn contract farming has made fertilizers much more available because the farmers or also newcomers, I mean some of them are not traditional farmers, yeah? Because contract farming is comparatively easy. You get the whole package of agricultural inputs you produce and the middleman comes to buy it. So yes, by this contract farming, you would have a tendency to have higher biomass production than in a classical subsistence farming system, where you do not have this massive inputs and you basically rely on nutrient cycling, which you naturally have. You have to really look at the whole agricultural system. Rather than just saying, oh, don't burn, you have to say, okay, well, if we're not going to burn, how are we going to do it? We should really now be at the point that we should discuss only about the solutions. Biochar is the product of a pyrolysis process where under a temperature of above 400 to 500 degrees, going up to 700-800 degrees, flue gases of the biomass escape and are burned separately from the actual biomass. So what remains is a very carbon-rich material, which then can be used as a soil amendment. แต่พื้นของถังนี่ครับมันจะมีรู
ใส่ข้าวโพดเข้าไปใส่เลย แต่ขอให้มันแห้งหน่อยนึงครับเอาวางไว้ก่อนก็จุดไฟเลยครับจุดข้างบนนะครับเพราะมันจะไหม้ลามลงไปข้างล่างเองครับประมาณ1 ชั่วโมงครับกว่ามันจะไหม้ลงไปถึงข้างล่างอันนี้คือมันมีการเชื่อWe want to let it repose a little bit so that it can weather because at the present state it is very alkaline, sorry. So if it would get in contact with plants, they would suffer a lot. So with this one we'll buffer the pH a little bit and it will weather a little bit, and then it can be later on incorporated in the soil, or if available it would be mixed with compost. The farms are extraordinarily small. There are tens of thousands of small farms spread across the 17 provinces of northern Thailand. So when you look out at Chiang Mai, you're looking at the exception, not the rule. Those are huge farms because it's flat. It's easy to plow together a field, but you get out into the mountains and what you get is a rye here, a rye there, 40 meters by 40 meters, 10 meters by 20 meters. And that does not permit the use of large-scale equipment. Our aim is to bring this technology to the small farmers in the highland, which are mainly responsible for the burning of biomass in their fields because of lack of alternatives. So far, most of the technology in terms of pyrolysis is not adapted to them. That means they cannot readily use the technology which is available. So we have already industrial scale pyrolysis units. Where you can have 100 tons of fresh biomass being pyrolyzed in one day. If you're going to do biochar, or if you're going to do silage, if you're going to do any kind of processing of these wastes to turn them into something useful, you have to design equipment that is scaled to the size of the available feedstock. And that means, first of all, designing very small scale equipment, but it also means giving up all the possible economies of scale that go along with it. A biochar kiln that can process 10 tons a day operates maybe 1,000 times more efficiently than one that can produce 100 kilos a day. And it's just extraordinarily difficult to develop equipment to be able to operate at that level. But that's what you have to do if you want to address this problem effectively where it comes from. Doing this kind of job is creating a benefit for a society. I would be prepared to pay some transfer payments if my daughter can go to kindergarten without having to see whether it's a red day or a yellow day. I think in the short term, what we will see at the best is small entrepreneurs going into these villages with the biochar kilns, essentially buying the corn stalks in a farmer's field, paying the farmers to cut it and bring it to the kilns, burning it, and taking the biochar away and selling it someplace else.
over time, I think that with a really hard extension effort, we could begin to see a transformation of the nature of the crops grown in the mountains. Corn is conceivably the worst single crop you could grow in the mountains. It's land extensive. You need a tremendous amount of land. It exposes a tremendous amount of land to the sun and to the rain, and therefore it is a crop almost designed to destroy delicate soil on steep slopes. มันมีหลายแนวทางคือทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้ fertilizer ก็ได้หรือแม้กระทั่งจะไปเป็นพืชกลบดินบางส่วนก็ได้นะครับเพราะนั้นมันมีเทคโนโลยีหลายเทคโนโลยีที่จะทำหรือทำได้เรื่องหมอกควันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สาเหตุมันเกิดมานานแล้วมาถึงตอนนี้มันเหมือนเกิดโรคมะเร็งไม่ได้มีการตรวจเริ่มต้นรอจนมันเยอะแล้วให้มันเห็นเป็นรอยในอากาศเนี่ยฉะนั้นโอกาสที่จะหันกลับเนี่ยจะต้องใช้เวลาก็ดีกว่าโรคมะเร็งตรงที่ว่าเรายังหวนกลับไปได้ถ้าเราปรับปรุงก็คือแก้ไขแต่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ทั้งกฎหมายจำเป็นจะต้องสร้างความสมดุลให้กับชุมชนผู้ที่ได้รายได้เยอะๆจากกิจกรรมของเกษตรกรเนี่ยจะต้องจ่ายคืนเพื่อให้คนที่อยู่ต้นทางนี้อยู่ได้ถ้าเขาอยู่ได้เขาก็จะลดการทำลายป่าแล้วน่าจะช่วยรักษาป่าเพราะเป็นบ้านของเขา You would think that it would matter to some people. The public health costs are immense. The lost tourism dollars, huge, right? I mean, the real costs of the burning season are immense. We should not depend on a single solution, or there is no solution. There is a set of actions which can help. The hill tribe villages, they go out and do this as a community. They have fire break day. Everybody goes out and they make fire breaks. They don't want their village burning down. You know, I think more days like this, even getting people from the city up into the forest is, you know, more connected with what's going on. They'll understand everything better. I think that's a solution. Get people up there making fire breaks. วันนี้ทำกิจกรรมทำแนวกันไฟที่ทักษะป่านะครับจะทำเป็นทุกปีที่เคยทำมาตั้งแต่พ.ศ. 2534จะทำมาเป็นกิจกรรมมาโดยตลอดในพื้นที่ของโคกหลวงทุกหมู่บ้านที่ผมไปส่งเสริมนะจะทำอย่างนี้หมดครับจะมีนโยบายมีแผนทำทุกที่บางทีเราก็ไปตำหนิเกษตรกรฝ่ายเดียวแต่จริงๆแล้วคนเมืองหลายคนนะครับยังติดนิสัยการเผาซึ่งในยามที่หมอกควันเยอะมากๆเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มีการเผาขยะบ้านนู่นนิดบ้านนี้หน่อยควันเหล่านั้นนะครับมันสามารถเร่งความหนาแน่นของหมอกควันให้มากขึ้นอีกน่ากลัวครับว่าถ้าเราไม่ทำอะไรหรือว่าไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังก็ประเทศไทยคงจะมีทะเลทรายมันเกิดขึ้นจากคนตัวเล็กๆนั่นแหละครับของพวกเราอย่าไปรอใครมาจัดการนะฮะพวกเราต้องสร้างสิ่งความตระหนักนี้ก่อนแล้วก็ทำให้เกิดพลังการเปลี่ยนแปลงจากคนตัวเล็กๆของเรานะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างดีขึ้นได้ครับเราไม่ต้องเชื่ออย่างนั้นว่าเราต้องทนสภาพนี้ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานมันไม่ใช่หรอกครับมันมีทางออกแน่นอนนะครับThank you.